เฮ้ยจ้องไปจำแม่เลยไปมืดว่ะอย่าอะไรตะเวนฮะเกิดโอ้ยอย่าให้กลับที่เกิดก็เลยสินะเนี่ยไปไปยุคของฟ้าไอ้พ่อ